ผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Guide of Living นะครับคุณผู้ชมเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวชมสถานที่พักต่างๆในเมืองพัทยานะครับว่าแต่ละที่นั้นจะมีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมและก็ในสำหรับ Guide of Living ในวันนี้ที่เรามากันนะครับเราอยู่กันที่ The Train Resort นั่นเองด้านหลังของผมในตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านจะเห็นถึงรถไฟที่เป็นแบบขบวนใหญ่มากๆเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยรถไฟขบวนนี้เป็นที่พักและก็ที่สำคัญไม่ได้มีไว้โชว์ด้วยเขามีการเขาเรียกว่าประดับตกแต่งนะครับข้างในให้เป็นในรูปแบบของห้องพักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเก๋แล้วก็แบบแปลกใจสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นอย่างมากเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ครับตั้งอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเลยคุณเลยแมคโครพัทยามานิดนึงนะครับก็จะมองฝั่งซ้ายไว้ก็จะเจอกับเดอะเทรนรีสอร์ทนะครับจะอยู่ก่อนถึงโลตัสพัทยาใต้ด้วยมาแบบมาง่ายๆเลยแล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าข้างในนี้เป็นยังไงบ้างที่สำคัญนะครับในความที่เป็นรีสอร์ทไม่ได้มีแค่ที่พักที่เป็นรถไฟอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่ายังจะมีเป็นในส่วนของเป็นซาวน่าด้วยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารข้างในด้วยและเห็นบอกว่าราคาไม่สูงอย่างที่คิดกันด้วยนะครับข้างในนั้นจะเป็นหน้าตาอะไรยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ Guide of Living จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมพร้อมๆกันเลยไปกันเลยครับนะครับเราก็อยู่ด้านในของ The Train Resort แล้วด้วยนะครับในส่วนของล็อบบี้นั่นเองที่สำคัญตอนนี้อยู่กับเจ้าของที่นี่ด้วยนะครับคุณนัทนั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับผมนี่คุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วนะครับพี่นัทครับสำหรับ The Train Resort ของเราเนี่ยจะเห็นว่ามีความเรียกว่าโดดเด่นตั้งแต่แวบแรกที่เห็นแล้วนะครับที่มาที่ไปของการสร้างเป็นรีสอร์ทสไตล์ในรูปแบบของรถไฟเนี่ยเรามีแนวคิดยังไงบ้างครับก็คือว่าแนวคิดของก็คือเราอยากให้แหวกแนวจากคนอื่นนิดนึงเพราะว่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยก็จะรูปลักษณ์ใกล้ๆเคียงกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพัทยาพูดถึงที่พักค่อนข้างเยอะแต่ยังไม่ค่อยมีคนเอาในเรื่องของรถไฟเนี่ยมาเล่นกับสไตล์เราเท่าไหร่นะครับอันนี้ถามนิดนึงว่าใช้เวลาก่อสร้างนี่นานไหมครับร่วม2 ปีนะคะ2 ปีใช่ค่ะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ในตอนที่เรามาถ่ายทำกันนี้เนี่ยเปิดบริการอยู่ที่ประมาณ1 เดือนใช่ค่ะเดือนกว่าเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นแบบอะไรข้างในนี่ยังแบบใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะใครที่เคยผ่านไปผ่านมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นแบบรถไฟขบวนใหญ่ๆตั้งอยู่ต้องบอกว่าติดถนนสุขุมวิทเลยไม่มีทรงมีซอยให้เลี้ยวเลยเพราะว่าผ่านถนนมาเนี่ยคุณก็เห็นได้เลยนะครับเห็นความโดดเด่นของที่นี่เข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าในรถไฟเราเนี่ยไม่ได้แค่ตกแต่งเฉยๆเห็นบอกว่าทำเป็นที่พักด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะมีที่พักด้วยค่ะจะอยู่ด้านในรถไฟเลยใช่ค่ะนะครับพูดถึงThe Train Resortของเราเนี่ยจะมีในสไตล์ของห้องพักประมาณกี่รูปแบบครับมี3 รูปแบบค่ะเป็นยังไงบ้างค่ะก็จะมีเดลักซ์นะคะค่ะแล้วก็ซิตี้เบย์ครับผมค่ะแล้วก็มินิ VIP ค่ะโอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเป็นความพรีเมียมจริงๆเมื่อกี้มีการคุยกันหลังไมค์นิดนึงแล้วว่าความพิเศษของแต่ละห้องพักเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนนี้โดยส่วนตัวผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวจะรอดูกันนะครับว่าวันนี้แต่ละห้องพักนี่จะมีสไตล์ประมาณไหนด้วยที่สำคัญคนที่มาพักเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ติดถนนสุขุมวิทนะครับเป็นแบบเข้ามาข้างในดูพรีเมียมขนาดนี้ถามนิดนึงว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยเห็นบอกว่าไม่แพงด้วยไม่แพงค่ะช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะต้อนรับปิดเทอมค่ะก็ตั้งแต่599 บาทอันนี้คือต่อ1 ห้องใช่ค่ะตอนนี้ค่ะมีเซอร์วิสอะไรตรงนี้ให้บ้างจะมีเบรคฟาสต์นะคะคืออาหารเช้าแล้วก็มีซาวน่าด้วยค่ะสำหรับ2 ท่านใช่ค่ะนี่คือราคาโปรโมชั่นนะตอนนี้นะซึ่งราคาเต็มนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ990เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับก็อย่าลืมที่จะติดตามแล้วก็ดูว่าโปรโมชั่นในตอนนั้นเนี่ยเป็นโปรโมชั่นอะไรด้วยแต่ถ้ามาในช่วงนี้500 กว่าบาทเท่านั้นใช่ค่ะนะฮะมาโหต้องบอกว่าเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะได้มาพักสถานที่แบบนี้เห็นบอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของซาวน่าด้วยค่ะใช่ข้างในไม่มีอะไรไว้บริการนะครับก็จะมีเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะมีบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำเย็นครับผมมีสระว่ายน้ำด้วยใช่มีสระว่ายน้ำค่ะแล้วก็ที่สำคัญมีห้องอาหารใช่ค่ะมีร้านอาหารคอยบริการด้วยนะครับนะแค่พูดมาแต่ละอย่างคอนเซ็ปต์แต่ละอันที่น่าสนใจแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแต่ละห้องพักของที่ The Train Resort กันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับเราจะประเดิมห้องแรกกันนะครับห้องนี้เป็นแบบมินิสูทนะครับ
ก็ความรู้สึกแรกเดินเข้ามาเนี่ยคือห้องนี้สไตล์นี่จะเป็นแบบการแบ่งโซนอย่างอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะครับก็จะมีเป็นโซฟาไว้คอยบริการรวมไปถึงมีโทรทัศน์มีระบบปรับอากาศมีแอร์นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยความโดดเด่นของห้องนี้ครับคือเป็นห้องที่พรีเมียมที่สุดของที่นี่โดยการแบ่งโซนเป็นโซนนี้นะครับแล้วก็จะมีประตูกั้นอีก1โซนด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งกันเลยครับนี่เพื่อเป็นความเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเปิดเข้ามาปั๊บนี่เลยเราก็จะเห็นห้องสไตล์แบบห้องนอนนะครับแล้วก็มีทีวีมีแอร์ไว้เลยนะครับสำหรับห้องนี้ที่สำคัญเนี่ยความเป็นโดดเด่นของที่นี่นะครับคือการที่มีอ่างอาบน้ำไว้คอยบริการด้วยสำหรับใครที่แบบอยากจะมาพร้อมกับความโรแมนติกนะครับคุณก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการที่นี่แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้านในห้องน้ำให้ด้วยนะครับที่นี่ต้องบอกว่ามีความเก๋ตรงที่ว่าถึงห้องเขาจะเป็นสไตล์แบบไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับไซซิ่งไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเขามีความที่รู้สึกว่าจัดองค์ประกอบทุกอย่างได้ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะครับอย่างห้องนอนเนี่ยก็มีหน้าต่างที่สามารถจะเปิดไปดูวิวด้านนอกได้นะครับมีแอร์มีทีวี2เครื่องด้วยในห้องนะครับแล้วก็จัดมุมเป็นสัดเป็นส่วนดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้น่าจะเป็น1ห้องที่ประทับใจกันเลยอ่ะห้องแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าไปเลยครับตอนนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยเป็นห้องประเภทของดีลักซ์นะครับเอาเป็นว่าความรู้สึกแรกที่เข้ามาก่อนห้องนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามี2ชั้นในตัวเองคือคุณเข้ามาเนี่ยพื้นที่ในตอนนี้นะครับที่ผมนั่งอยู่ก็จะเป็นของห้องรับแขกครับแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีห้องรับแขกห้องนี้นะครับแล้วก็จะเป็นครัวอันเล็กๆนะครับไว้คอยบริการส่วนที่ความเป็นจุดเด่นเนี่ยคือเรื่องของการที่มี2ชั้นนะครับชั้น2ก็จะเป็นในรูปแบบของห้องนอนครับ1ห้องนะครับแล้วก็จะมีเตียงขนาด5ฟุตรวมไปถึงจะมีข้างบนเนี่ยเป็นห้องน้ำแยกออกมาจากห้องนอนอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดสรรปันส่วนพื้นที่ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวเราเข้ามาเนี่ยเราได้รู้สึกถึงความพิเศษที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เข้ามาแล้วแบบมีชั้นเดียวแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบในการพักผ่อนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากดูทีวีนะครับแล้วก็คู่รักของเราอาจจะอยากพักผ่อนอยู่ข้างบนก็จะดีเป็นการไม่รบกวนกันนั่นเองต้องบอกว่าห้องนี้ตกแต่งแบบเก๋ๆดีนะครับมีทีวีไว้คอยบริการทั้ง2เครื่องห้องรับแขกห้องนอนนะครับหรือว่าจะเป็นในระบบของมีเครื่องปรับอากาศ2เครื่องเช่นเดียวกันนะครับที่นี่บันไดอาจจะดูเล็กๆนิดนึงนะอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ตัวเล็กๆหน่อยในการเดินขึ้นบันไดนะครับแต่ว่าเก๋มากเหมือนกันเดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่าไปสำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องในรูปแบบของ Superior นะครับก็จะเป็นในสไตล์ของ2เตียงเดินเข้ามาเนี่ยห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นทรงสไตล์แบบว่ายาวๆนะครับคุณเดินเข้ามาจะมีโซนให้ดูทีวีนะครับเป็นห้องรับแขกอยู่ด้านหน้าเล็กๆนะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีอะไรกั้นมากก็คือห้องจะเป็นสไตล์ยาวๆเข้าไปเลยข้างในมีห้องน้ำครับแล้วก็มีครัวเล็กๆด้วยที่สำคัญในห้องนี้เนี่ยมาพร้อมกับราคาที่น่าสนใจมากคือราคาเต็มแจ้งก่อน990 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการจัดโปรโมชั่นนะครับในราคา599 บาทเท่านั้นซึ่งจะสิ้นสุดนะครับในสิ้นเดือนเมษายน 2560 เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยมาในห้องนี้นะครับนอกจากคุณจะได้มาพักผ่อนในราคาที่ประหยัดแล้วยังจะเสิร์ฟพร้อมกับเป็นอาหารเช้านะครับเป็นเบรคฟาสต์แบบ2ที่ด้วยสำหรับผู้ที่พักรวมไปถึงคุณสามารถที่จะเข้าใช้บริการนะครับในส่วนของซาวน่าและก็สระว่ายน้ำได้ด้วยถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่แบบคุ้มมากจริงๆนะครับตอนนี้ก็เป็นการจัดโปรครั้งพิเศษเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมที่จะมาลองเข้าใช้บริการที่นี่นะครับที่ The Train Resort นั่นเองวันนี้เราได้มีโอกาสที่จะชมทั้ง3รูปแบบ3ห้องพักไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงจะที่ตั้งอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณนัทกันอีกรอบนึงครับวันนี้นะครับเราได้ชมห้องพักต่างๆนะครับของ The Train Resort นะครับทั้ง3สไตล์3รูปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมินิสูทครับดีลักซ์แล้วก็ Superior
3 รูปแบบนี้เนี่ยเห็นว่าตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปิดเทอมด้วย ใช่ ใช่ไหมครับ ค่ะ นะฮะเราจะมาเริ่มจากการพูดถึงราคาเต็มกันก่อนอย่างมินิสูทเนี่ยราคาเต็มคือ 1,800 บาทนะครับ ใช่ค่ะ ลดราคาเหลือที่ เหลือ1,390ค่ะ 1,390 บาท ใช่ค่ะ นะครับ 1,390 บาทนะต่อไปด้วยเป็นห้องพักประเภทดีลักซ์ ค่ะ อันนี้เนี่ยราคาเต็ม 1,500 บาท ใช่ค่ะ ลดราคาที่ 1,290 1,290 บาท ใช่ นะครับ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ค่ะ เป็นโปรโมชั่นที่แบบต้องบอกว่าพิเศษจริงๆสำหรับ ค่ะ ทีวีนะครับ ราคาเต็มเนี่ย900 บาท 990 ค่ะ บาทนะ ใช่ ครับ ค่ะ ตอนนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 599 บาทค่ะ ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาที่ถูกมากกับห้ ค่ะ องพักเพราะว่าในราคา 599 บาทตัวนี้นะครับ รวมในส่วนของเบรคฟาสต์1มื้อ ใช่ 2 ค่ะ ท่านด้วย ใช่ค่ะ 2 ท่านค่ะ รวมไปถึงนะครับ จะมีการให้บริการสามารถจะมาเข้าใช้บริการในส่วนของโซนด้านหลังเราตอน ได้ นี้ ค่ะค่ะ เป็นซาวน่าค่ะ ซาวน่านะครับ ค่ะ มีสระว่ายน้ำมีห้องซาวน่าด้วย ใช่ค่ะ มีการแยกชายหญิงให้ชัดเจนนะครับ อันนี้ใครที่แบบอยากจะมาใช้บริการเปิดประสบการณ์แบบนี้เนี่ย คุณสามารถมาได้เลยนะครับที่เดอะเทนรีสอร์ท แล้วก็สำหรับใครบางท่านที่อาจจะเป็นคนพัทยาอยู่แล้ว แต่ก็แบบว่าอาจจะมีบ้านพักอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้ต้องการจะมาพักผ่อน แต่ว่าอยากจะมาใช้บริการซาวน่า มีการคิดราคายังไงบ้างครับ อ๋อ ของเรานะคะตอนนี้โปรอยู่ที่ 120 บาทค่ะ ครับผม แต่ว่าถ้ามา 4 ท่าน อือฮึ ก็คิดท่านละ 99 บาท 99 บาทเท่านั้น ค่ะ ชวนกันมาครับให้ครบแก๊ง 4 คนเหลือคนละแค่ 99 บาทเท่านั้น มาใช้บริการที่นี่นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากจ คุ้ม ริง ค่าค่ะ ๆที่สำคัญเนี่ยด้วยโลเคชั่นที่แบบมาง่ายมากๆนะครับ อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทนะครับ ก็มาจากเลยแมคโครพัทยามานิดนึง ใช่ค่ะ นะ นิด อ เดียว ยู่ฝั่งเดียวกันกับแมคโคร ใช่ นะมองด้าน ค่ะ ซ้ายไปเลยจะเห็นรถไฟขบวนใหญ่ๆเลย ต้องบอกว่าชัดกว่าป้ายแน่นอน ใช่ค่ะ นะครับ ใช่ มาที่นี่ยังไงก็เห็นนะฮะ วันนี้ยังไงเดี๋ยวให้พี่นัทเนี่ยฝากประชาสัมพันธ์ถึงคุณผู้ชมที่ตามรับชมทางบ้านหน่อยว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาเข้าใช้บริการสามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook อะไรได้บ้างครับ ค่ะ ก็ติดต่อเบอร์038 ครับ 231 635 นะคะ ครับผม ค่ะ หรือไม่ก็ 081 723 4993 ค่ะ ครับผม ค่ะไม่ สอง ก็ เบอร์ ค่ะ แล้วก็มี Facebook ด้วย ใช่ค่ะค่ะ เป็นของ The Train Resort The Train Resort นะครับ ค่ะ สามารถที่จะเสิร์ชเข้ามา ค่ะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอาจจะดูรายการหลังจากที่หมดโปรโมชั่นของเราไปผ่านทาง ค่ะ YouTube อะไรแบบนี้เนี่ย ค่ะ นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามถึงโปรโมชั่นพิเศษก่อนได้นะครับ ค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage ที่จะมีอัปเดต ได้ โปรโมชั่น ใช่ค่ะ ต่างๆอยู่แล้ว เพราะว่าของเราจะจัดโปรโมชั่นบ่อยๆอยู่แล้ว โปรโม ค่ะ ชั่นบ่อย ค่ะ ๆนะฮะโอเค ค่ะ เดี๋ยวยังไงสุดท้ายนี้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้ชมที่เป็นชาวพัทยานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มาพักผ่อนในพัทยาของเราให้มาใช้บริการกับเรา ค่ะ เชิญเลยครับ ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะของเราเป็นสถานที่ที่เปิดใหม่ค่ะ แล้วสะอาด อืม ค่ะ ก็เรียนเชิญค่ะ นะ ค่ะ ที่ ลอง นี่ได้ มา เลย เปิด นะคะ ประสบการณ์กันที่นี่นะครับ ค่ะ คุณจะได้สัมผัสความพิเศษที่มากกว่าธรรมดา แล้วก็ที่สำคัญมีความแตกต่างด้วยการใช้รถไฟมาเป็นที่พักไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยนะฮะที่นี่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก และนี่ครับคุณผู้ชมสำหรับ The Train Resort นะครับคุณสามารถที่จะมาเข้าใช้บริการกันได้ ใครที่มีสถานที่อยากจะนำเสนอเหมือน The Train แบบนี้นะครับ ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของรายการของเราเลยนะฮะเราก็จะไปรีวิวสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เปิดประสบการณ์การที่พักใหม่ๆนะฮะ ค่ะ วันนี้ตัวเองมาเองยังรู้สึกประทับใจมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ นะครับวันนี้ขอบคุณพี่นัท ค่ะ มากนะครับ ค่ะ ให้โอกาส โอเค รายการของเราได้มานะ ขอบ ฮะ คุณค่ะ โอเค วันนี้ยังไงรายการของเรานะครับ Guide of Living ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ